ดูนะครับกับไอ้แกนครับกำลังเผลอนะครับนี่ครับหมายหมายน้ำแห้งๆนะครับเขาสูบน้ำเขานานนะครับจะแห้งไม่แห้งนะครับมีตัวไงก็กัดครับนี่ครับกับช่อนแวนๆนะครับกบยางไวน์เคนะครับเล็กใหญ่นับหนึ่งครับเต็มปากเต็มคำครับผมครับกบยางไวน์เคสุดยอดครับผมมีตัวไงกันมีแต้มครับขอบคุณครับ